นิทานเรื่องเด็กหญิงทองคำนานมาแล้วมีหญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่กระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งแกมีอาชีพสานกระเป๋าจากเชือกกล้วยและแกก็อยู่เพียงลำพังไม่มีลูกหลานในทุกๆวันแกจะนำกระเป๋าคล้ายย่ามที่สานจากเชือกกล้วยไปขายที่ตลาดหัวเมืองซึ่งที่นั่นเป็นศูนย์กลางของพ่อค้าแม่ขายและลูกค้าที่มาจากต่างเมืองเพราะที่นี่มีสินค้าทุกอย่างให้เลือกซื้อตามใจชอบทำให้หญิงชราพลอยขายสินค้าดีไปด้วยแม้จะได้น้อยก็เพราะแกขายไม่แพงแต่แกก็ดีใจที่ขายหมดทุกครั้งวันนี้แกก็ขายหมดตั้งแต่เช้าจึงได้เดินเท้ากลับบ้านตามปกติในตอนนั้นก็มีกลุ่มอันธพาลผ่านมาพอดีพวกมันจึงได้วิ่งราวถุงเงินจากหญิงชราเอาไปดื้อๆในวันนั้นหญิงชราจึงเดินกลับบ้านตัวเปล่าแม้จะเสียดายแต่ก็ทำอะไรพวกนั้นไม่ได้เมื่อเดินผ่านป่ากล้วยแกก็แวะเข้าไปตัดกาบกล้วยที่แก่และแห้งเพื่อจะนำไปทำกระเป๋าอย่างเช่นที่เคยทำมาซึ่งป่ากล้วยแห่งนี้ก็เป็นป่ากล้วยที่ไม่มีเจ้าของเป็นกล้วยป่าริมทางนั่นเองในขณะที่แกกำลังตัดกาบกล้วยอยู่นั้นแกก็ได้ยินเสียงสะอื้นของใครคนหนึ่งจึงได้เดินหาที่มาของเสียงแล้วก็ได้พบกับเด็กหญิงอายุประมาณ8 ขวบนั่งร้องไห้ก้มหน้าก้มตาราวกับว่าเสียใจอย่างมากหญิงชราจึงถามหนูน้อยไปว่านางหนูเอ้ยเองมานั่งร้องไห้ทำไมตรงนี้ล่ะลูกพ่อแม่ของเองไปไหนซะล่ะเด็กน้อยก็เอาแต่สายหน้าและไม่ยอมมองหน้าคุณยายที่อยู่ตรงหน้าหญิงชราจึงสงสารพาหนูน้อยกลับไปที่บ้านด้วยเมื่อทั้งสองกลับมาถึงกระท่อมคุณยายก็หุงหาอาหารตามปกติของแกแต่วันนี้แกก็ทำเผื่อหนูน้อยคนนั้นด้วยเมื่อกินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยยายแกก็ถามถึงพ่อและแม่และบ้านช่องว่าอยู่ที่ไหนหนูน้อยชี้ขึ้นไปบนฟ้าแล้วบอกว่าบ้านของหนูอยู่บนโน้นจ้ะยายหญิงชรามองไปบนท้องฟ้าด้วยความแปลกใจเด็กคนนี้หมายความว่าอย่างไงกันนะแต่แกก็คิดว่าเด็กก็คือเด็กคงจะตกอกตกใจหรือเสียขวัญที่ถูกทิ้งจนคิดอะไรเพ้อเจ้อคุณยายจึงได้จัดเตรียมที่หลับที่นอนให้หนูน้อยที่ตอนนี้เธอมีอาการดีขึ้นไม่ร้องไห้ไม่หวาดกลัวแต่ยังคงหลบหน้าหลบตาคุณยายที่คอยอยู่ดูแลไม่ห่างคุณยายก็แปลกใจทำไมเด็กคนนี้ถึงมองอะไรประเดี๋ยวประดาวก็หันไปทางอื่นหรือว่าเธอหวาดกลัวอะไรหญิงชราไม่ปล่อยความสงสัยให้ผ่านไปจึงได้ถามเด็กไปตรงๆว่าเธอมีอะไรที่อยากระบายให้ยายแก่ๆคนนี้ฟังไหมนางหนูเอ้ยเอ็งมีปัญหาอะไรไม่สบายใจอยากเล่าให้ยายฟังหรือเปล่าบอกยายมาได้เลยนะเผื่อว่ายายจะช่วยเองได้หนูน้อยนั้นจึงบอกว่าเธอเป็นธิดาดวงตาทองคำอยู่บนสวรรค์แต่เกิดซุกซนมองสิ่งของบนนั้นกลายเป็นทองคำจนหมดซึ่งบนสวรรค์ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นจึงได้ลงโทษให้เธอลงมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์จะได้รู้จักระวังตัวและไม่ซุกซนอีกเพราะพวกมนุษย์นั้นโลภมากหากรู้ว่าเธอมีดวงตาวิเศษเธอจะเป็นอันตรายหญิงชราได้ฟังก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นไปได้พ่อกับแม่สั่งไว้ว่าห้ามจ้องมองสิ่งของเกิน3 วินาทีจ้ะไม่เช่นนั้นสิ่งของเหล่านั้นจะกลายเป็นทองคำทันทีหญิงชราคนนั้นก็ไม่อยากจะเชื่ออีกจึงได้นำไม้กวาดมาให้เธอจ้องมองปรากฏว่าไม้กวาดอันนั้นก็กลายเป็นทองคำจริงๆไม่ว่ายายจะนำหม้อหรือสิ่งของอื่นๆมาให้เธอจ้องมองทุกอย่างก็กลายเป็นทองคำ
อย่างที่เธอพูดจริงๆคุณยายรีบไปปิดประตูหน้าต่างทันทีคืนให้ใครมาเห็นคงไม่ดีแน่ต่อไปนี้เองห้ามบอกใครนะว่าเองน่ะสามารถมองสิ่งของเป็นทองคำได้มันจะเป็นอันตรายกับตัวเองด้วยเข้าใจไหมจ้ายายหนูจะจำไว้จ้ะจริงสิหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะชื่อมารีจ้ะยายงั้นต่อไปหนูก็คือมารีหลานสาวของยายปั้นจำเอาไว้นะจ้ะหนูชื่อมารีเป็นหลานสาวของยายปั้นดีมากตอนนี้ก็ดึกแล้วเราเข้านอนกันก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันไหมแล้วสองยายหลานก็ดับตะเกียงและเข้ามุ้งนอนจนรุ่งเช้าไก่ก็ขันแต่เช้ามืดยายปั้นก็ตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารทำไปก็คิดไปด้วยว่าจะทำยังไงกับเด็กวิเศษคนนี้ดีหากมีคนรู้ว่านางมีเด็กทองคำอยู่ในบ้านคงไม่ปลอดภัยแน่หรือหากเรานำทองคำนี้ไปขายจนร่ำรวยผิดปกติก็จะเป็นอันตรายอีกดังนั้นยายปั้นจึงคิดว่าจะใช้ชีวิตปกติต่อไปจึงต้องหาวิธีปกปิดความลับของเด็กหญิงไม่ให้ใครรู้ยายปั้นให้หนูน้อยใช้ผ้าบางๆปิดตาเอาไว้ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกกับแกจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าหนูน้อยนั้นเป็นหลานสาวแต่เนื่องจากสายตาเธอมีปัญหาโดนแสงไม่ได้จึงต้องปิดตาไว้ตลอดวันหนึ่งในขณะที่ยายปั้นพามารีไปขายกระเป๋าที่ตลาดก็ไปเจอกับคนกลุ่มเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกับมารีมาชวนมารีไปเล่นด้วยความอยากมีเพื่อนมารีจึงขออนุญาตยายปั้นไปเล่นกับเพื่อนๆยายแกก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ก็สงสารมารีอยากให้เธอไปเปิดหูเปิดตาบ้างแต่ก็ได้สั่งกำชับว่าห้ามจ้องมองอะไรนานเกิน3 วินาทีซึ่งมารีเองก็ทำตามอย่างเคร่งครัดในวันนั้นเด็กหญิงที่ไม่เคยมีเพื่อนก็ได้มีเพื่อนเล่นมากมายเธอรู้สึกว่าบนโลกมนุษย์นี้ทั้งสนุกและไม่น่ากลัวอย่างที่เธอคิดเลยวันหนึ่งยายได้พามารีไปตัดกาบกล้วยที่สวนจู่ๆก็มีคนร้าย2 คนบุกมาปล้นเงินจากหญิงชราทั้งที่แกก็แต่งตัวมอซอโจรพวกนั้นก็ยังจะมาปล้นอีกมารีเห็นคุณยายถูกทำร้ายจึงจ้องมองหาไม้ท่อนหนึ่งเพื่อจะนำไปตีคนร้ายแต่ตอนนั้นเธอจ้องมองนานเกินไปท่อนไม้นั้นจึงกลายเป็นทองคำคนร้ายหันมาเห็นเข้าพอดีจึงปล่อยมือจากหญิงแก่หันมาที่เด็กน้อยตาวิเศษที่กำลังถอยหลังด้วยความกลัวแต่สายตาเธอนั้นจ้องมองไปที่คนทั้งสองอย่างไม่กระพริบตาแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีพญานกอินทรีตัวหนึ่งบินมาโฉบเอาคนร้ายนั้นไปจากจุดนั้น2 ยายหลานจึงรีบหนีออกจากป่ากล้วยได้อย่างปลอดภัยยายนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนางรู้สึกว่าคืนอยู่ที่นี่คงไม่ปลอดภัยแน่ๆจึงคิดพามารีเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อหาที่อยู่ใหม่และต้องเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาทั้งสองจริงสิมารีเอ้ยแล้วนกอินทรีตัวนั้นน่ะมาได้ยังไงทำไมมันถึงมาช่วยเราหนูรู้ไหมลูกหนูไม่รู้เลยจ้ะยายมารีไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วนกอินทรีตัวนั้นก็คือพ่อของเธอเองซึ่งลงมาช่วยลูกสาวพวกเขาเฝ้าดูลูกอยู่ห่างๆด้วยความเป็นห่วงต่อมายายปั้นก็พามารีอพยพไปอยู่ที่อื่นโดยการเดินทางไปเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั่นจนกว่าจะเจอเมืองที่เหมาะสมกับพวกตนระหว่างทางแกก็ได้แจกเม็ดมะขามทองคำกับคนยากไร้และขอทานคนเร่ร่อนพวกเขาดีใจกันมากบางคนก็ถึงกับตั้งตัวได้เลยไม่ต้องขอทานอีกเมื่อเดินผ่านวัดที่เก่าและทรุดโทรมยายก็บริจาคทองให้กับทางวัด
ให้นำไปแลกเป็นเงินเพื่อมาสร้างวัดใหม่ให้สวยงามดังเดิมทางเจ้าอาวาสก็ดีใจจึงได้มอบรถม้าเก่าๆพร้อมม้า1 ตัวเพื่อใช้ในการเดินทางทีแรกคุณยายก็จะไม่เอาเพราะอยากเดินเท้ามากกว่าแต่มารีอยากขี่รถม้าเพราะเธอไม่เคยขี่มาก่อน2 ยายหลานจึงได้ใช้รถม้าคันนี้ในการเดินทางไปอย่างช้าๆทางนี้ก็เพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ริมทางไปด้วยวันหนึ่งในขณะที่2 ยายหลานเดินทางผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็รู้สึกแปลกใจมากหมู่บ้านแห่งนี้มีไม่กี่หลังคาเรือนแต่ทุกบ้านล้วนปิดประตูเงียบเชียบทุกคนอยู่แต่ในบ้านไม่มีการออกมาพูดคุยกันแต่อย่างใดแต่แล้วก็มีชายแก่คนหนึ่งขี่ม้าสวนทางมายายปั้นจึงเรียกถามว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้ถึงได้ดูแปลกพิลึกหมู่บ้านแห่งนี้นะหรือเป็นหมู่บ้านโจรหรือเรียกง่ายๆว่ารังโจรนั่นละว่าแต่แกจะพาหลานไปไหนล่ะยายเฒ่าข้าจะไปข้างหน้าเรื่อยๆนั่นละค่ำไหนก็นอนนั่นแต่นี่มันใกล้ค่ำแล้วนะไปพักที่บ้านของข้าก่อนดีกว่าเดินทางค่ำมืดดึกดื่นมันอันตราย2 ยายหลานตัดสินใจไปพักที่บ้านของชายแก่ตามคำเชิญเพราะกลัวว่าอันตรายเมื่อไปถึงตาแก่เจ้าของบ้านก่อนนำข้าวปลาอาหารมาให้2 ยายหลานนั่นกินระหว่างนั้นยายก็ได้สังเกตเห็นว่าตาแก่นั้นมีเครื่องใช้ไม้สอยมากมายที่ล้วนแต่มีราคาต่างจากภายนอกที่ดูซอมซ่อเหมือนคนยากไร้แต่ภายในบ้านเหมือนคนมีเงินทองมากมายและยังอยู่คนเดียวอีกเมื่อยายรู้สึกแปลกๆจึงสะกิดให้หลานระวังตัวเอาไว้ไม่นานหลังจากกินข้าวเรียบร้อยชายแก่ก็ได้นำน้ำสมุนไพรมาให้ดื่มบอกว่ากินแล้วจะได้หลับสบายยายปั้นรู้สึกแปลกๆว่าน้ำสมุนไพรอาจไม่ปลอดภัยสำหรับทั้งสองแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆและยังทำทีดื่มและพอตาแก่นั้นเผลอแกก็แอบเทน้ำสมุนไพรลงไปใต้ถุนบ้านทั้ง2 แก้วโดยที่ชายแก่เจ้าของบ้านนั้นไม่ทันสังเกตก่อนจะยื่นแก้ว2 ใบให้เจ้าของบ้านไปน้ำสมุนไพรนี่อร่อยมากเลยนะตาเฒ่าขอบใจมากเลยไม่เป็นไรหรอกท่านกับหลานนอนพักผ่อนเถอะข้าไปนอนก่อนละหลังจากตาเฒ่าออกไปจากห้องแล้วยายก็ได้บอกกับหลานว่าตาแก่คนนี้ไม่น่าไว้ใจให้ระวังตัวดีๆแล้วทั้งสองก็ทำทีนอนหลับฝ่ายตาแก่เห็นว่าทั้งสองหลับก็คิดว่าสมุนไพรซึ่งเป็นเหมือนยานอนหลับชนิดหนึ่งคงออกฤทธิ์แล้วจึงได้ย่องเข้าไปในห้องของ2 ยายหลานเพราะความจริงแล้วตาเฒ่าคนนี้ก็เป็นโจรกลุ่มเดียวกันกับคนในหมู่บ้านก่อนหน้านั้นแต่เขามาปลูกกระต๊อบอยู่รอบนอกเพื่อหลอกคนที่เดินทางผ่านไปมาซึ่งวันนี้ก็มีเหยื่ออย่าง2 ยายหลานมาติดกับในตอนนั้นเขาได้เข้าไปในห้องนอนของยายหลานและรื้อค้นสัมภาระของยายและเขาก็ต้องเบิกตาโพลงเมื่อพบทองคำมากมายทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ตาแก่ทั้งตื่นเต้นและดีใจรีบเก็บทองเหล่านั้นใส่ย่ามของตัวเองแต่ทันใดนั้นเองยายหลานก็ลุกขึ้นจากที่นอนและบอกให้เขาวางของลงที่เดิมแกวางของฉันลงเดี๋ยวนี้นะตาเฒ่าที่แท้แกก็เป็นพวกโจรนี่เองหานี่แก2 คนไม่ได้หลับดอกหรือข้ารู้ทันแกไงล่ะไอ้โจรชั่ววางของข้าลงเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเหรองั้นเจ้าก็จงกลายเป็นหินเดี๋ยวนี้มารีจ้องมองชายแก่คนนั้นประมาณ3 วินาทีชายแก่ก็ได้กลายเป็นหินอยู่ในอิริยาบถสุดท้าย
จากนั้นทั้งสองก็รีบเก็บของและข้าวของของตนเองขึ้นรถม้าแล้วก็รีบเดินทางออกกลางดึกก่อนที่ชายแก่คนนั้นจะกลับมาเป็นคนปกติอีกครั้งซึ่งก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าที่เขาจะกลายเป็นคนสองยายหลานรอดพ้นจากกลุ่มโจรมาได้ก็ได้มาถึงเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองใหญ่มากผู้คนในเมืองนี้มีแต่คนร่ำรวยมองไปทางไหนบ้านเรือนก็มีแต่ทองคำยายจึงคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายยายหลานอาจไม่ต้องเดินทางต่ออีกแล้วที่สุดสองยายหลานก็ปลูกบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ทั้งสองอยู่อย่างมีความสุขและต่อมาพ่อแม่ของมารีก็ได้ลงมารับลูกสาวขึ้นไปบนสวรรค์แต่มารีขออยู่กับยายพ่อแม่ก็อนุญาตแต่เธอจะไม่มีตาวิเศษอีกต่อไปซึ่งมารีก็ตกลงตามนั้นยายปั้นเองก็รักมารีมากและทั้งสองก็ได้ดูแลซึ่งกันและกันและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตั้งแต่นั้นมา